นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับซีรีส์เรื่อง VR The Series นะครับคือเรารักกันนะช่วงเวลากลางสัปดาห์แบบนี้นะครับผมความสุขกลางสัปดาห์ของเรากลับมาอีกครั้งนะครับกับ VR Series กับการที่เป็นแฟนกันกี่โมงนะครับผมEP นี้ก็จะได้เป็นแฟนกันหรือเปล่าเนาะภูกับพีมเนี่ยสักทีคนอื่นเขาเป็นแฟนกันหมดแล้วนะฮะเหลือคู่นี้คู่เดียวว่าตกลงจะยังไงนะฮะแล้วก็คิดว่า EP นี้จะเป็น EP ของพวกเขา2คนเลยแหละเพราะว่ามันเป็น EP ที่เหมือนกับมันต้องเป็นเรื่องราวที่พยายามจะดันพวกเขา2คนไปสู่การที่ตกลงเป็นแฟนกันนะฮะเพราะฉะนั้นคิดว่า EP นี้น่าจะไปโฟกัสที่เขา2คนเป็นแบบส่วนใหญ่ใน EP นี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูต่อกันดีกว่ากับ EP ที่3นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง CMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ VR The Series คือเรารักกันใน EP ที่3ครับไปเลยตกลงครับพี่คิวกูทะเลาะกับพ่อมาตรงนี้ว่างปะกูจำไม่ได้แล้วว่ะตกลงเขาได้กันหรือยังนะก่อนจะไปกินข้าวที่มันถอดเสื้อออกเธอคิดว่าได้กันยังเสียไม่ได้กันนี่คิดว่ายังไม่ได้กันแค่ถอดเสื้อเพราะร้อนน้องพิมกลับมาแล้วเหรอลูกเป็นไงไปเที่ยวทะเลมาสนุกไหมสนุกดีได้ผ่อนคลายน้องพิมมีความสุขก็มีความสุขจ้ะแต่วันก่อนคุณพ่อโทรมาบอกว่าคิดถึงน้องพิมเนี่ยน้องพิมไม่ไปหาคุณพ่อบ้างเหรอก็น่าจะกลับไปแหละเดี๋ยวว่างๆก็น่าจะกลับไปเที่ยวด้วยบุ้ยไปปะไปไม่ได้ติดสอนน้องพิมชวนเพื่อนไปไหมล่ะน้องภูมิไงนั่งเครื่องบินไปด้วยกันเลยจ้ะอะไรชวนไปทำไมพี่ไม่ว่ารูปแล้วไปละไม่คุยละก็ให้ไปกับเพื่อนน้องภูมิน้องพิมก็คือเพื่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนหรือจะเป็นเพื่อนถ้าไม่ใช่เพื่อนก็เป็นปุ้ยน่ารักกันจังเลยเด็กสมัยเนี้ยสมองไหลหมดละปุ้ยก็คือปักหมุดแฟนในอนาคตของน้องพิมเรียบร้อยให้คิดดูก็แล้วกันว่าเท่าที่แกมีเงินมาจุนเจือครอบครัวได้หมอมารักษาพ่อแกปุ้ยสวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีจ้ามาน้องพิมเหรอครับ
เห็นน้องพิมพ์เขาวาดรูปอยู่ในห้องนอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะไม่รู้ว่าได้นอนหรือยังน้องภูมิขึ้นไปหาน้องพิมพ์เลยก็ได้จ้ะงั้นผมขออนุญาตนะครับ เปิดทางสว่างให้มากอาปุ้ยนี่ คุ คื ณ อ แพรว ถือ หั หาน ง ควับ ภู ไป มิ ดู มาก น้องชายตัวเอง พิมพ์กูเข้าไปแล้ว โอ้โหคอสเตอร์ดอกกุหลาบมาประเดรูปจริงด้วยเขาน่ารักใช่ไหมล่ะเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสคิดถึงเขาหรือเปล่าไม่ใช่ในเหตุการณ์จริงผู้วินคือหน้าแบบเป็นแบบน่ารักอะ มึงมาแล้วกันเมื่อไหร่เนี่ย สักพักแล้ว ทำไมไม่ปลุกกลัว อาปุ้ยบอกว่าเมื่อคืนมึงทำงานทั้งคืนน่ะ กูเลยไม่อยากกวน คราวก่อนไม่ใช่รูปนี้นี่ วาดใหม่อะ อ๋อ รูปเดิมเนี่ยแหละ แค่เพิ่มดีเทลนิดหน่อย แล้วนี่ใกล้เสร็จยัง ใกล้แล้วเหลือแค่เติมรายละเอียด ถ้าอย่างนั้นมึงวาดเสร็จเมื่อไหร่อ่ะกูขอเป็นคนพามึงไปส่งได้ไหม ทำไม กลัวว่าจะมีคนเตะบอลใส่ลูกกูอีกเหรอโอ้ยหยอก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  อย่าบอกนะว่าเสร็จจะเปลี่ยนสถานะอะ ได้ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วบอก พูดแล้วนะ จากเบเป็นแฟนหรือเปล่า พูดแล้วห้ามเปลี่ยนใจนะ น่า เฮ้ยน่ารักอะ สัญญา อะไรของมึง เร็ว อะไรของมึง เมย์จะบอก หอมแก้ม อะไรเดี๋ยวว่า มองแต่เชียงใหม่ยังรู้ว่าเป็นแฟนกัน เราสองนี่มึงกันไป กูเพิ่งมามึงไล่กูแล้วเหรอ ไม่มีเงินทำหรือไง ก็กูตั้งใจมาหามึง ไม่มีก็นั่งอย่างนี้ไป ฉันไม่มีวันที่จะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นอีก เขตรัฐสุภราชไมตรีบอกให้พลอยรู้ว่าเขาไม่มีวันก้าว ให้ช่วยไหมครับ ไม่ต้องช่วยหรอกจ้ะอ่านนิยายเฉยๆน่ะ โอ้โห มองจากมุมเนี้ย น้องภูมิมันหล่อเหมือนกันนะ นิสัยดีต่างหาก นี่โดนในภูมิซื้อแล้วเหรอ ซื้ออะไรกัน ก็มันเรื่องจริงอ่ะลูกดูสิ ใครได้น้องภูมิเป็นแฟนนะ โชคดีตายชักเลย ไม่รู้สิครับ ไม่รู้มีใครอยากเป็นคนโชคดีคนนั้นหรือเปล่า มันต้องมีอยู่แล้วล่ะจ้ะ ใช่ไหมจ๊ะน้องพิมพ์ ผมจะไม่รู้ได้ไง ปักหมุดเรียบร้อย เดี๋ยวไปล้างเครื่องชงกาแฟก่อนนะจ๊ะ ตามสบายเลยจ้ะ ตามสบาย ฉันว่าอาปุ้ยอยากได้ของแบรนด์เนมพี่ยังไม่เอากลับบ้านสักทีในห้องพี่ กูอยากให้มึงเป็นคนโชคดีคนนั้นนะอาปุ้ยครับมา เดี๋ยวผมช่วย โอ้ยไม่เป็นไรจ้ะน้องภูมิไม่เป็นไร อันไหนๆมาแล้วเข้ามาเร็ว ช่วยกันครับ ไม่มีใครมาเลย อะไร อยากเล่นเหรอ มา เดี๋ยวสอนให้ นี่ คอร์ดที่ง่ายที่สุดนะ คอร์ด E minor 7 จับที่เฟด1 สาย 5 แล้วก็ลองดีดดู ลองดูไหมอันไหนนะ นี่ จับตัวนี้ลองดู บอด
จับดีๆสินี่แล้วก็ลองดีดดูเอาไงไม่บอดแล้วเอาอีกรอบนึงเอามือมาจับตรงนี้ แบบมีแฟนเล่นดนตรีมันก็จะมีฟิลดีๆแบบเนี้ยเนาะ เต้ยเจ็บนิ้วแล้วอ่ะเรื่องเจ็บนิ้ว ได้แล้วเก่งมาก โอ้ยจะกินน้องอันเนี้ยสายตาเนี่ย มาเพื่อนเพื่อนกูขัดจังหวะพวกมึงหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงไปก่อนก็ได้นะเว้ยไม่ต้องรอพวกมึงอยู่เนี่ยมึงมานี่เลยซ้อมได้แล้วทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ ดู ปันกับเต้ยขออนุญาตมองบนได้ไหม วันนี้พี่คิวเหนื่อยไหมเหนื่อยขอก้อนหน่อยว่าแต่มึงเหอะมึงอ่ะมารอตั้งนานเบื่อไหมไม่ครับเฮ้ยนี่พวกมึงสองคนยังไงอ่ะมีอะไรที่ลืมบอกพวกกูปะเนี่ยพวกมึงสองคนครบแล้ววันนี้พวกมึงไปไหนวะไปต่อบ้านพี่ดีกว่าไปเฮ้ยดีเหมือนกันนะก็ไม่ได้ตีมานานแล้วอ่ะพูดถูกไปเฮ้ยเดี๋ยวยังไงมึงสองคนอ่ะไปดีกว่าเฮ้ยเอานี่กูเพื่อนมึงนะเว้ยฮะที่ไหนอย่าช็อตไปก็ไปพันทีไงจะไปทำอะไรมันต่อเอาไปพบกันหรือยังมาต่อบ้านนี้ก็เจอคู่นี้สิ ดีครับ เด็กๆมาช่วยอาเก็บร้านเหรอจ๊ะวันนี้ มากินข้าวฟรีครับโอ้โหนี่พวกกูไม่มาบ้านแป๊บเดียวนี่พาเข้ามาอยู่บ้านแล้วเหรอวะ มันแค่มาช่วยไงเฉยพวกมึงก็นะ เฮ้ย ตกลงมึงแค่มาช่วยเหรอวะ กูก็มาช่วยมันนั่นแหละแต่ปุ้ยเขาลูกค้าเยอะไง เลยมิกอะกูอยู่ไม่ไปไหนวะแล้วนี่เชียร์ภูมิจีบไอ้พิมพ์ติดหรือยังเนี่ย โอ้ยกูติดแต่บอกชอบแล้วมั้ง ไม่ต้องเอาเรื่องกูดีกว่า มึงสองคนอะยังไงฮะแปลกๆนั่นน่ะ ยังไง จับมือกันเลย ตั้งแต่ห้องดนตรีแล้วงุ้งยิงกันทำไมถ้ากูจะอยากจับมือแฟนกูเนี่ยมันผิดตรงไหน พี่เต้ยเขินตายไปแล้วพี่เต้ยเขินตายไปแล้ว ยังไงใครขอใครอ่ะชี้บอกตรงเลยอ่ะไอ้ชิ้นอ่ะโอ้ยเยอะเนี่ยมึงไม่คิดจะบอกพวกกูหน่อยเหรอเนี่ยก็นี่ไงก็เนี่ยกูมึงก็รู้แล้วเนี่ยทำไมกูต้องบอกด้วยอ่ะโอ้ยไม่รู้แหละไงก็ตามอ่ะคิวปิดแบบกูอ่ะสกอร์สำเร็จแล้วเว้ยของงานแล้วคิวปิดนี่ยิงตัวเองได้ปะฮะถ้าได้จะฝากยิงหน่อยอ่ะป่ะช่วยปุ้ยเก็บของได้ป่ะไม่ต้องหรอกจ้ะ ไม่ พักผ่อนเถิดไปข้างในได้จ้า ป้า คิวปิดกินตัวเองได้หรือเปล่า เรื่องขวดใหญ่อะโอ้โห เฮ้ย มาจอด กว่าจะมาอะ เพื่อนมิกมาแล้วเพื่อนมิก กว่าจะมาแล้วพวกมึง มาชน มาแล้วจ้าพวกมึง โอ้โหพวกมึงแทนในฟ้างกูมึงจะมากันมึงรู้ไหมมึงไม่ใช่คู่รักคู่เดียวในกลุ่มนะเว้ย ทำไมวะ ก็ไอ้คุยเราเชียร์มีแฟนแล้วเว้ย เฮ้ยจริงป่ะมันอยู่ไหนอ่ะ อ้าวมาพอดีเลย มานี่พวกมึงสองคนอ่ะคบกันแล้วเหรอ ฮะ สักทีนะพวกมึงอ่ะ เอากูเหนื่อยเลย ชนให้คู่รักคู่ใหม่หน่อยเว้ย แกงนี้เลิกกันไม่ได้เลยนะเลิกกันนี่พังกันนะ ไม่ได้เวอร์นะเว้ย
ฮ้ยกูต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าพวกมึงจะได้คบกันอะฮะไม่ต้องพูดเลย กูต่างหากที่ต้องบ่นโอ้อะไรวะหมดแก้วไปเลย ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าน้องกูดีใจด้วยนะเว้ยเต้ยก็ตามรอยแค่ฟางแบดไม่ต้องน้อยใจนะ เดี๋ยวอีกหน่อยคู่เราก็ฉลองแบบนี้แหละ ก็เป็นแฟนกันได้แล้วล่ะจริงๆนะกี่โมงก่อนทีไรมันต้องเหตุผลถ้าไม่เหตุผลให้เดี๋ยวจะตีทุกคนรูปที่จะส่งงานแกวอะเปิดรับถึงศุกร์นี้ตอนบ่ายโมงนะใครที่ยังทำไม่เสร็จรีบเร่งมือส่วนใครที่ทำเสร็จแล้วก็รอลุ้นได้เลยแต่กูขอสปอยเลยนะว่ากูแอบเห็นงานในคิวแล้วกูว่าไม่ได้จัดอีกปีแน่สมกับเป็นเทพคิว มึงหยุดเลยไฟ เอากูพูดจริง มึงส่งของมึงแล้วมึงส่งไปเมื่อวานแล้วมึงอะปีนี้ส่งไหมส่งสิใกล้เสร็จแล้วมึงรอกูเลยนะปีนี้เนี่ยของกูขึ้นแน่นอน แต่ของพิมพ์สวยนะมันดูมีอะไรทะเลกับดอกกุหลาบมันเหมือนได้ฟิลเหมือนกับอยู่ริมสวนกุหลาบริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขาดีเทลเนาะห้องคือแบบว่ามีแบบรูปทะเลเต็มเลยชอบวาดรูปทะเลจริงๆฮัลโหลพรุ่งนี้มึงว่างปะ ว่างทำไมอ่ะ กูวาดรูปเสร็จเลยนะ จริงอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ ถ้างั้นกูไปหาได้ไหมอ่ะ ตอนนี้เลย พรุ่งนี้ก็เจอกันอยู่แล้ว โอ้ขอไปดูไม่ได้เหรอ กูก็อยากเจอมึงด้วยนะ พรุ่งนี้ โอเคพรุ่งนี้ก็ได้ ฉันว่า งั้นเดี๋ยวกูไปรับนะ ได้งั้นกูรอที่บ้านนะกี่โมงอะสักช่วงสายๆได้ไหม ได้ดิ ได้เจอกันนะ ฉันว่าฉันพอรู้แผนภูมิละแผนของภูมินะไม่ใช่แผนภูมิแบบวาดรูปเป็นกราฟไม่ใช่แผนของภูมิมีความสุขเสร็จแล้วจ้า นี่จ้ะชาเขียวของโปรดของหลานอาแล้วก็ขนมปังปิ้งอาหารที่ธรรมดาแต่ว่าทำด้วยใจนะ ขอบคุณครับ จ้ะงั้นอาไปสอนก่อนนะ ได้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะ มึงอยู่ไหนอะใกล้ถึงยังรออยู่นะโอ้รูปสวยเกินเวอร์มากมึงไอพิมพ์ก็ส่งประกวดไม่ใช่หรอไหนงานแม่งอ่ะกูไม่เห็นเลยฉันไม่ทันแล้วนะ บ่ายโมงใช่ไหม โทรตามมันก่อน ฮัลโหลว่า ฮัลโหลไอพิมพ์อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่บ้านอ่ะกำลังจะออก อยู่บ้านเขาจะปิดรับส่งงานวันนี้แล้วนะเว้ยมึงยังไม่มาอีกเหรอ เดี๋ยวกูรีบบอกอะ มึงรีบมาเลยเดี๋ยวไม่ทัน มันว่าไงบ้างอ่ะ กำลังมา
ะเลาะกับพ่อแน่เลยฉันว่าไปหายไปแบบนี้ ฟ้างมึงอยู่กับภูมิเปล่ากูโทรแล้วมันไม่รับอะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าถ้ายังไงติดต่อหากูด้วยนะ ไม่น่าจะมีใครมาแล้วมึง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ไอพี่มาพี่เหนื่อยแล้ว มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย จะทำเลยเนี่ยแป๊บนึง ยังทันอยู่ใช่ไหม กำลังจะปิดรับพอดีเลยไม่มาช้าจังวะ ช่างมันเถอะมีอะไรให้กูช่วยไหม เขาปิดแล้วมึง ไม่น่ามีใครมาส่งเพิ่มแล้วแหละ งั้นกูกลับก่อนนะ ภูมิไม่เป็นอะไรเดี๋ยวมึงลองโทรไปถามอีกทีนะ ขอบคุณนะมึง ไม่เป็นอะไร ขอนั่งด้วยคนได้ไหม อ้าวคืนมาได้ไงอะ ทำไมอ่ะคณะศิลปกรรมห้ามเด็กถาปัดเข้าอ่ะ กูไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ก็มาหามึงนี่แหละ แล้วทำไมไม่บอกกูก่อนถ้ามาแล้วไม่เจอกูมึงทำไง แต่ก็เจอนี่ไง แล้วนี่อะไร แค่อยากเจออะกูมีอะไรจะบอกมึงอะ คือกู คิดอยู่นานเลยนะเว้ยว่ากูจะบอกมึงดีไหม จริงๆ กูพอจะรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะ แต่แค่รู้สึกเสียดายว่ะ ถ้ากูไม่ได้บอกมึงอะนี่กูทำให้มึงอึดอัดปะเนี่ย เปล่าหรอกขอบคุณมากๆนะสำหรับความรู้สึกดีๆที่มึงมีให้กูอะแต่ว่า มีคนที่ชอบอยู่แล้ว ใช่ไหม แล้วให้กูเดานะไอ้คนนั้นเนี่ยมันต้องเป็นสาเหตุที่ทำให้มึงมานั่งหงอยอยู่แบบเนี้ยทะเลาะอะไรกันเหรอ เอาหรอก มีอะไรในเล่าให้กูฟังได้นะเว้ย สรุปก็คือมันผิดสัญญาที่ให้ไว้กับมึง แถมตอนนี้ก็ยังติดต่อไม่ได้อีก คนแบบนี้นะที่มึงชอบอะ เคลมเลยนะ ไม่ตลกเหรอ ขอโทษที กูแค่ไม่อยากให้มึงเครียดอะคนอย่างมึงอะไม่เหมาะความเศร้าหรอกนะพิมพ์ ขอบใจมึงมากนะ จริงๆ กูก็ไม่ได้อยากจะแก้ตัวแทนมันหรอก แต่กูว่ามันอาจจะมีเหตุผลของมันก็ได้ เอาจริงๆกูก็ว่าแบบนั้นแหละ พิมพ์ ถึงกูจะรู้อะว่าคนที่มึงเลือกยังไงก็ไม่ใช่กูอะแต่กูขอชอบมึงแบบนี้ต่อไปได้ไหม กูไม่ได้ขอให้มึงมาชอบกูกลับนะ กูขอแค่อยู่ตรงเนี้ยได้ชอบมึงแบบเนี้ยมึงโอเคปะ เดี๋ยววันหนึ่งหนูก็จะเลิกชอบเขาลูก กูห้ามความรู้สึกมึงไม่ได้หรอก แต่ถ้าวันไหนก็ตามการที่มึงชอบใครสักคนน่ะ มันทำให้มึงไม่มีความสุข กูก็หวังว่ามึงจะเลือกที่จะรักตัวเองก่อนนะ ถูก เพราะมึงเป็นคนแบบนี้ไง พูดถึงได้รักมึง แต่มึงจะไม่ลองคิดดูใหม่อีกทีหนึ่งหรอวะ กูทั้งรูปหล่อ พ่อรวย แต่กูหายากนะ นี่ภูมิก็ลองเถอะ โอ้อะไรวะ แต่รวยเนี่ย มึงจะพอบอกกูได้ไหมว่ามึงจะทุ่มทุนเท่าไหร่ กูจะได้พิจารณา นี่มึงเปิดประมูลเหรอ
เรียกว่ารู้จักลงทุนดีกว่า ที่เขาบอกว่าคนน่ารักน้อยปกติเนี่ยสงสัยมึงจะเข้าข่ายนะเนี่ย มึงชอบกูจริงไหมเนี่ย เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ย พิมพ์กูขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ไม่รู้ใครรวยกว่ากันนะ ไปก่อนนะพิมพ์ ขอบใจมาก ยังไม่ทันเปิดประมูล กูขอโทษ ขอโทษที่ไม่ทำตามสัญญา แล้วก็ขอโทษที่ต้องให้รออีกแล้ว มึงหายไปไหนมาวะ โทรก็ไม่รับ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ ที่กูถามว่ากูเป็นห่วงนะ คือกู ในมึงบอกจะคุยได้ทุกเรื่องไง โอเค ช่างมันเถอะ แค่มึงโอเคก็ไม่เป็นไรละ เฮ้ย เดี๋ยวดิพิมพ์ ไม่มานั่งเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอ เดี๋ยวกูตามไป เป็นไรปะวะ คือกูทำพังอีกแล้วอะภูมิมาคุยกับพ่อหน่อยสิ เอาไว้ก็คุยได้ไหมครับ พอดีภูมิมีธุระต้องรีบไปอะครับผม จะหนีพ่อไปถึงเมื่อไหร่ มีแล้วครับ พ่อทำอะไรให้ภูมิโกรธมากมายขนาดนี้เลยเหรอ ภูมิถึงได้เป็นแบบนี้กับพ่อ แล้วภูมิทำอะไรผิดเหรอครับ ภูมิแค่อยากรู้ว่าพ่อไม่รักภูมิเหรอ ถึงทิ้งให้ภูมิไปอยู่คนเดียวแบบนั้นอะ ที่พ่อทำไปอะนะ ก็เพื่อภูมิทั้งนั้น แล้วพ่อเคยถามภูมิไหมครับว่าภูมิโอเคหรือเปล่า ภูมิแค่อยากให้พ่อมีเวลาให้ภูมิบ้าง ไม่ใช่แค่สนใจแต่ธุรกิจของตัวเอง แล้วทำไมไม่บอกพีมไปอ่ะกูว่าถ้าเป็นเรื่องนี้พีมน่าจะเข้าใจนะ ก็เพราะกูรู้ว่าไอพีมันจะเข้าใจเนี่ยแหละ กูเหมือนคนที่จัดการอะไรด้วยตัวเองไม่ได้เลยอะ แต่เรื่องนี้มันสุดวิสัยนี่หว่า มึงก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนี่เรื่องนี้มึงเอาไงต่อ มึงจะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ ฉันกราบเพื่อนมากจริง เธอมีเพื่อนอย่างเบียร์ เธอแบบเหมือนมีทองอ่ะ แล้วมึงนั่งรออะไรกันเนี่ยเฮ้ยป่ะไปเรียนกันไปเรียนก่อนไปเร็ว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 ขาดอีกนี่กูตกแล้วเนี่ยโอเคปะเนี่ยมึง โอเค ไม่โอเค กูรู้แล้วนะ เหตุผลที่มึงไม่ได้ส่งงานอะแล้วก็เรื่อง ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องสนใจกูหรอกทำงานเถอะ มึงโอเคจริงปะเนี่ย โอเค ไปตีตุ๊กตาอีกแล้วลูก ครับป้าปุ้ย ท่าแดงฮัลโหล มานอนด้ ไม่ วย ไง เอ้าก็ไอคิวเนี่ยมันบอกว่ามีหมา มันหงอย พวกกูก็เลยต้องมาไง ไปนี่มาอยากดูหนังมึงดูอะไรดีวะ ไอเดียดีว่ะพี่ไม่อยากดูอะไร แล้วใครพวกมึงมาดูหนังห้องกู เอ้าถ้าถามแล้วมึงจะให้มาเลยไม่หนังผีดีปะได้ฟิลนะเว้ย เฮ้ย ไอเดียดีว่ะ เปิดเลย ไปใช้เรื่องนี้หมดมาแล้ว เอ้ามึงก็มานั่งสิหน่อย
อะไรเขาจะเปิด เดี๋ยวเขาที่ปั้นจะต้องมีของมาตลอดเวลาเป็นพร็อพ เอาไหม กูไม่ล่ะ เอาไหนไอพี่แบ่งก็อมหน่อย ไม่เอาไม่ให้ของกู ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยไอ้ปันถ้ามันกลัวมันจะเรื่องหนังผีทำไมเนี่ย ปันต้องกอดเช็ดแล้วล่ะ อะไรวะหมาโอ้ยเนี่ยดูไปมึงอ่ะไอ้แชนแกล้งคนทำไมแกล้งคนทำไมโอ้ยกูไม่ได้แกล้งกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยตาแกตาไปเล่นแม่แล้วพวกมึงเล่น คือห้องคือเละ เด่นกูอาบาไม่เข้าด้วยนี่ คือห้องคือเละอะ ไปเก็บได้ไหมลงมาทำอะไร มึงอะลงมาทำอะไร มาคุยกับหมาหน่อยนี่ไง มึงสิมา ไปเคลียร์กันเถอะ เป็นไงเข้าข้างมัน มึงรู้ใช่ไหมว่ามันทำกูเกือบส่งงานไม่ทันอะ ก็รู้ แต่มึงรู้เหตุผลมันไม่ได้ที่มันอยู่ดีมันหายไปอะไอ้ภูมิมันนะมันชอบมึงจะตาย ไม่มีทางที่มันจะนอนอยู่เฉยๆโดยไม่รับโทรศัพท์มึง แล้วมึงจะให้กูทำไง ไปขอโทษมัน ไปง้อมัน มึงก็ไปเคลียร์มัน แต่ถ้ามึงอยากดัดนิสัยมันหน่อยอะกูมีอะไรให้มึงเล่นขำ ขำๆนี่คืออะไร ๆแก้เผ็ดมันหน่อย เอาคืนไง มันจะใช้มึงเป็นเบ๊ะฮะไอพี่เป็นเบ๊ะมึงบอกฝึกไว้ เดี๋ยวปีหน้ามึงก็ต้องทำ ปีหน้าเนี่ย พี่คิวต้องมาช่วยเต้ยด้วยใช่ไหม กูก็ต้องมาช่วยอยู่แล้วปะ ดีมาก เป็นพี่เนี่ยก็ต้องมาช่วยน้อง เป็นแฟนจ้ะ เป็นแฟนต่างหากหลงแฟนเหมือนกันนะเราเนี่ย เอ้าเฮียพุง สมบท สรุปก็คือ พวกมึงรู้เรื่องกลัวพีมหมดเลยเหรอ แล้วพวกกูก็โกรธมึงมากด้วย กูว่าผิดจริงๆนั่นแหละไม่แปลกหรอกที่พวกมึงจะโกรธอะ พี่คิวเป็นเพื่อนสนิทกับเฮียพีไม่ใช่เหรอ พี่คิวช่วยบอกได้ไหมว่าทำยังไงเฮียพีถึงจะหายโกรธอ่ะ ทำไมกูต้องช่วยด้วย พี่คิว ความจริงแล้วอะที่กูไม่ได้ไปหาพีมเนี่ย เพราะว่ากูทะเลาะกับที่บ้านเว้ย แล้วเมื่อมาบอกกูทำไม บอกกูได้อะไรขึ้นมา คือกูอยากคุยกับมันนะเว้ย แต่กูคิดว่ามันคงไม่อยากเห็นหน้ากูแล้วอะ แม่งขี้แพ้ว่ะ พี่คิว แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนอะ อยู่ไปขึ้นมั้ง ตอนนี้เฮียพิมพ์น่าจัดของอยู่ครับ แถวตรงที่จัดแก้วครั้งก่อนอ่ะเฮียภูมิจำได้ใช่ไหม ขอบใจมากนะมึง งั้นเดี๋ยวกูรีบไปก่อน เต้ยเสียแผนหมด เล่นอะไรเป็นเด็กไปได้ สงสารเฮียภูมิกับเฮียพิมพ์เขาหนุ่มอีกแก้วชอบแกล้งคนอย่างนี้นะ
ขอบคุณนะที่ช่วยกว่าจะกลับมานะมึงไประบายสีกับไอ้เต้ยอย่างสบายใจเลยนะจะคุยอะไรกูขอโทษแค่นี้ใช่ที่กูไม่ได้รับสายมึงอะเพราะกูทะเลาะกับพ่อนะเว้ยอันนี้กูรู้อยู่แล้วมึงรู้ไหมว่ากูเป็นห่วงมึงแค่ไหนอะตอนนี้มึงไม่มารับกูนึกว่ามึงเป็นอะไรซะอีกแต่พอฟังบอกว่ามึงทะเลาะกับพ่อโอเคกูนึกว่าเดี๋ยวมึงคงโทรมาเองแล้วเป็นไงกูรอรับสายแล้วมึงก็เงียบหายไปเลยทำให้กูรู้สึกว่ากูเป็นที่ที่ทำให้มึงสบายใจไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นนะเว้ยเพราะวันนี้เป็นวันสำคัญของมึงไงแต่มึงก็เป็นคนสำคัญสำหรับกูเพราะมึงก็เป็นคนสำคัญสำหรับกูเหมือนกันไงกูเลยไม่อยากเอาเรื่องไม่ดีของกูมาทำให้มึงไม่สบายใจอะแต่กูสัญญานะเว้ยว่าหลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเรื่องอะไรกูจะบอกมึงทุกอย่างเลยกูขอโทษนะกูไม่ได้โกรธมึงเลยเว้ยไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามกูแค่เป็นห่วงกูไม่รู้หรอกถ้าไม่มีมึงอยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้กูรู้แค่ว่ากูรักมึงอะโอ้แฟนยังแค่ในวันนั้นฉันมองแต่เธอก็คงได้เจอความจริงคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใครอยากให้เธอได้ฟังคำที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านานกูสัญญาแค่ในวันนั้นฉันมองแต่เธอก็คงได้เจอความจริงคนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใครต่างคนต่างรู้สึกต่างคนต่างเข้าใจไม่รู้ใครเริ่มก่อนกันและในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอคนที่ตามกันเจอแต่จริงไม่เคยใกล้กันอยากให้เธอได้ฟัง มหาลัยลูกที่สำคัญจากนี้จะนานเท่านานจูบกันฉ่ำไปบอกว่าเพื่อนกันได้ข่าวดีกันแล้วนี่ที่แท้ก็ฝีมือมึงนี่เองกูแค่ไม่อยากเห็นเพื่อนทะเลาะกันอ๋อเถอะยังไงเนี่ยบูธงานแกวนี่เราต้องเตรียมอะไรบ้างไหมเนี่ยกูกะจะทำงานแรงเงาอ่ะก็หลักๆก็กระดาษกับดินสองั้นกูน่าทำสีน้ำแล้วกันแต่ว่าดูทรงหน้าต้องซื้ออุปกรณ์ใหม่ของกูแม่งเลยเทหมดเลยไปซื้อด้วยกันปะล่ะไปสหกรณ์ไปดิอ้าวพี่คิวพี่พิมพ์จะไปไหนกันเหรอไปสหกรณ์ไปด้วยกันปะ
ไปด้วยไปเอ้าพิมพ์เอ้าเคิร์นทำอะไรอ่ะมาซื้อของอ่ะมึงอ่ะเหมือนกันพอดีพวกกูต้องซื้อของไปทำงานแก้วอ่ะอ๋องานที่คณะพวกมึงจัดปะจริงๆแล้วถ้าว่างอ่ะแวะมาก็ได้นะพวกกูทำวาดภาพเหมือนแล้วถ้ากูไปอ่ะมึงจะเปิดโอกาสกูปะใส่ตาแบบว่าต้องสงสัยรอเล่นไว้เดี๋ยวกูแวะไปแล้วกันกูมีงานต้องไปทำที่คณะต่ออ่ะไว้เจอกันนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันซื้อของกันตลกว่ะสตางค์กับวินนี่อ่ะพี่คิวเมื่อกี้ได้ยินไหมพี่เตยได้ยินไหมอ่ะไม่ได้การแล้วอย่างเงี้ยจะต้องให้เยียบภูมิอ่ะทำอะไรสักอย่างแล้วเอ้าพี่คิวรอเต้ยด้วยสตางค์เป็นน่ารักเดียวเล่นขำดีอ่ะอุ้ยพี่คิวเต้ยอยากกินไอติมอ่ะเอาดิพี่มึงเอาปะไม่เอาอ่ะชอบความตื่นเต้นจมูกบานอ่ะขอบคุณครับแฟนเต้ยนี่น่ารักที่สุดเลยหวานกว่าไอติมกับพวกมึงแล้วมั้งไปกลับคณะกันเฮ้ยเดี๋ยวพี่คิวเต้ยลืมอ่ะว่ามีธุระกูจะพาไปบอกเลยกูบ๊ายบายดีป่ะกูถามอะไรมึงหน่อยดิว่ามึงกับไอ้คลื่นอะยังไงวะก็เพื่อนอะคือมันสารภาพว่ามันชอบกูอะแต่กูปฏิเสธไปแล้วดังนั้นก็เป็นเพื่อนกันอย่างนั้นก็ดีแต่ว่าป่าเนี่ยไอ้เตยอะคนจะแพร่เฟกนิวไปหมดแล้วแหละฮะอะไรนะป้าแป๊บนึงมึงคุยกับกูก่อนเฮียภูมิเอาเต้ยมาทำอะไรที่นี่เนี่ยรู้ไหมเมื่อกี้เต้ยไปเจออะไรมาเจอผีเหรอผู้หญิงผู้ชายอ่ะโอ้ยผีอะไรพี่มิกนี่ใส่วิกจริงหรือเปล่าเนี่ยอีกอย่างนะตอนนี้ก็วันแสกด้วยเต้ยเจอผีได้ไงถามอะไรอ่ะไม่ฉลาดเลยก็เห็นมึงทำหน้าตาตื่นอ่ะกูนึกว่ามึงเจอผีอะดิโอ้ยผีอะไรเล่าสรุปเจออะไรมาเราเรียงเต้ยเล่าให้ฟังก็ได้คือเมื่อกี้เต้ยไปซื้อของกับพี่คิวแล้วก็เฮียพีมารู้ไหมเต้ยเจอใครเจอผีปะเนี่ยไม่ใช่ผีเต้ยเจอเฮียขึ้นแล้วรู้ไหมเหมือนเฮียขึ้นกับพี่พีเนี่ยเขาน่าจะมีซัมติงกันนะเต้ยว่านะเฮียขึ้นอ่ะกำลังจีบพี่พีอยู่แน่ๆเฮียภูมิต้องรีบทำคะแนนแล้วไม่งั้นโดนเฮียขึ้นตัดหน้าไปเต้ยไม่รู้ด้วยนะเอ้าเต้ยเป็นอะไรของมึงเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ได้ก็เปล่านี่พอดีว่าเต้ยว่างอ่ะก็เลยมาอยู่ด้วยพี่คิวกับเฮียพิมพ์ทำงานมาเถอะไม่มีอะไรหรอกแล้วไงคิวสรุปคืนนี้มึงมีซ้อมไหมเนี่ยมีดิแต่ใกล้วันงานอยู่ละยังไงแล้วถ้าบอกว่ามึงจะทิ้งกูทำบูธคนเดียวอีกหรอคนเดียวอะไรของมึงเพื่อนในคณะมีต้องเยอะต้องแยะแล้วมึงอะเต้ยไปห้องซ้อมมาเหมือนปะเต้ยไปอยู่ที่เพื่อนกูหน่อยดิเย็นนี้เฮียพีมีทำบูธเต้ยไอ้เต้ยอะไรเฮียพิมพ์เปล่านะไม่มีอะไรไม่ได้คุยกับใครไม่ได้นอกใจเพื่อนกูใช่ไหมโอ้ยเพ้อเจ้ออะไรเฮียพิมพ์
เรียกเต้ยมีอะไรเหรอ ไม่ได้มีอะไร กูแค่ถามว่ามึงไปห้องซ้อมกับมันเปล่าถ้าไม่ไปอยู่นี่เป็นเพื่อนกูหน่อย เต้ยก็ต้องไปอยู่แล้วสิเพราะถ้าเต้ยไม่ไปเนี่ยพี่คิวก็ไม่มีกำลังใจเล่นหรอกใช่ไหมพี่คิวเพอเจอร์สมน้ำหน้างั้นเย็นนี้นะพี่พีไม่อยู่คนเดียวตรงเดียวใช่ไหมพี่คิววาดรูปให้คิวบูธก็ทำด้วยกันปล่อยกูจากคนเดียวเอาเจ้าชายขี่ม้าขาวมาแล้วครับได้ไงอ่ะแล้วม้าขาวอะไรของมึงเห็นว่ามึงต้องอยู่คณะจัดงานคนเดียวอ่ะกูก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีให้กูได้ทำคะแนนสักหน่อยแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเฮ้ยอะไรแค่พิมพ์เปล่าแล้วไม่มีอะไรไม่ได้คุยกับใครเต้ยมาจีบต่ออ่ะไม่อยากให้ขาดตอนหรือว่าจีบติดแล้วนะอยากช่วยใช่ไหมได้ติดตรงไหนนะตรงนี้ตึงกว่านี้อีกเหรอดึงให้ตึงตรงนี้ตรงไหนตรงนี้นะแล้วก็เกี่ยวเข้าไปตรงคออ่ะตึงกว่านี้ตึงกว่านี้อีกอ๋อนี่เองปูนะมึงเรียนวิทย์วาจริงไหมเนี่ยเฮ้ยสะดุดรักที่พักใจหรือว่าจะไปพักที่แก้มเขาอันนั้นเขียนบทแหละอุ๊ยสะดุดรักไหนมีอะไรให้กูทำต่อไหมทีมรูปนี่มึงวาดรูปเองเหรอเนี่ยตามไม่ไหวแน่พิมพ์เล่นอะไรของมึงเนี่ยรักพิมพ์เหรอนี่คุณพิมพ์จะดูถูกความรักของภูมิได้ลงเหรอครับไปจัดโต๊ะไปยกโต๊ะอะไรแค่นี้เหนื่อยละเหนื่อยมากเลยชนเอวแบบหมดแรงแล้วเนี่ยเอวน้องไม่ต้องมาเนียนเลยไหนๆก็ไหนๆละบอกรักกูหน่อยดิเอวเอสมากไม่เฮ้ยบอกรักหน่อยดิไม่อะตอนนั้นหูมันดับไม่ได้ยินเรื่องของมึงนะบอกรักกูหน่อยนะบอกรักกูหน่อยนะบอกรักกูหน่อยถ้าเกิดบอกแล้วเดี๋ยวหายเหนื่อยเลยบอกรักอะไรทำเพื่อจูบไปเลยด้วยกันหลักฮะอะไรนะไม่ไหวนะซีรีส์มันเดาไม่ยากแต่ก็ทำให้เขินได้อย่างนี้ก็เป็นแฟนกันเลยไหมสักทีไม่อะตอนแรกเกือบอะนะแต่ว่ามันไส้มึงนิดนึงแม่น้ำด้วยมาละเป็นตัวสุดลูกเป็นตัวมากอะไรวะไอ้แมทเร็วๆดิโอ้โหอู้งานจริงเลยเนี่ยไอ้แมทเร็วๆดิโอ้โหอู้งานจริงเลยเนี่ยโอ้โหจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้โอ้โหจะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้เอายังช้าอีกมึงด้วยยังอีกยังไม่ช่วยมันอีกมึงด้วยอย่ามาช่วยกูอีกยังนิ่งอยู่อีกยังนิ่งอยู่อีกยังจะพูดตามกูอีกยกไปเลยปวดหัวว่ะ
อยากเป็นแม่สื่อนักใช่ไหม ไม่ใช่พิมพ์พูดเรื่องอะไรเนี่ยเต้ยไม่รู้เรื่อง กูรู้นะเมื่อคืนนี้ภูมิมาหากูเป็นฝีมือมึงอะ อะไรพิมพ์มั่วแล้วไม่ใช่เต้ย อย่ามาทำหน้าซื่อเลยกูรู้ว่าเป็นมึงอะอย่ามาทำเนียน ถ้าเป็นคิวปิดอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ไอ้ปันก็พอไม่ต้องมายุ่ง แล้วเป็นแฟนกันหรือยัง ก็ถ้าอยากรู้อะก็ไปถามเฮียภูมิสุดที่รักมึงสิ เฮ้ยอย่าบูมสุดที่รักก็แหละตำแหน่งสุดที่รักมันเป็นของกูคนเดียวเว้ย อ๋อจ้ะ เอาเถอะโทษฐานของมึงที่มายุ่งเรื่องกู คืนนี้อยู่ช่วยแต่งงานแกวเลย ถึงเฮียพีไม่บอกนะเต้ยก็ช่วยอยู่แล้ว ไอ้ต้อย กูว่าไม่เสร็จละ โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วยังเล่นอะไรกันเป็นเด็กอยู่ได้แล้ว มึงรออะไรอ่ะ อะไรพี่ ยกดิไอ้แมท อ๋อยกนี่เอง นี่แม่งก็ใช้จังเลยยุคนี้เต้ยหาแฟนใหม่แม่งทั้งดี อะไรนะ เฮ้ยพี่คนที่เหลืออยู่ไหนวะ โอ้ย โอ้โหทำงานมาเท่าไหร่แล้วนี่จะยิงไปยืนตัวนั้นโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้โหทำงานได้ไงวะถามหน่อย ไอ้เหี้ยแมท โทษที อุ้ยเขาวางรูปของเขาคู่กันเลยเหรอ สัญญาว่าจะเอารูปมายืนข้างกัน ในที่สุดงานมึงก็ได้มาจัดแสดงข้างงานกูสักทีนะ ไม่ใช่ว่ามึงไปบอกฝ้ายเอางานมาไว้ข้างกันนะให้คนมาเปรียบเทียบ พูดไปเรื่อย ล้อเล่นงานกูก็ดี ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่ หน้าตาภูมิใจมาก มึงไม่เก็บไว้ดีใจพรุ่งนี้เลยดิ อะไร มึงก็พูดได้ขึ้นแก้วมาตั้งกี่รอบ กูครั้งแรกก็ให้กูบ้างเลยดิ ดีใจด้วยนะเว้ย กูดูงานคนอื่นก่อนละไปเจอกัน เอารูปทะเลมาใส่ดอกกุหลาบมันดูมีกิมมิกเนาะ มันดูแบบมีอะไรอะไรอย่างงี้ โอ้ปีนี้งานพี่คิวก็ได้ขึ้นจัดแสดงอีกแล้วอะ เป็นไงแฟนมึงเก่งไหมล่ะ เก่ง แต่ว่าเต้ยเก่งกว่า ที่ทำให้คนเก่งอย่างพี่คิวอะมาเป็นแฟนได้ อย่างนี้เธอเยอะนะเต้ย กลัวเนาะ พี่คิว เฮ้ยเต้ยเจ็บจริงเหรอขอโทษ มาเล่น พี่คิวนี่หลอกง่ายจัง คนตีน พี่คิว แต่เต้ยอาจจะไม่เคยบอกพี่คิวนะ แต่ว่าพี่คิวอะคือคนที่ทำให้เต้ยมารู้จักกับศิลปะเลยนะ ถ้าวันนั้นพี่คิวไม่ได้เดินผ่านหน้าร้านพี่โอ หรือว่าเหมือนข้อความในโพสต์อีที่เต้ยเขียนไปอะแล้วก็ไม่ตอบกลับมาเต้ยก็อาจจะไม่ได้เจอสิ่งที่ชอบอย่างทุกวันนี้ก็ได้นะ ขอบคุณนะครับพี่คิว ขอบคุณมากเหมือนกันนะ ที่รอกูมาตั้งนาน กูมีอะไรจะให้ดูด้วย ตามมา นี่ อ
กูไม่ค่อยได้วาดภาพเหมือนอะไม่รู้มึงจะชอบป่ะนะเหมือนอยู่นะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับพี่คิว นี่เต้ยเป็นลูกค้าคนแรกของบูธเลยปะเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้า แฟนค้าต้องหา นี่มุกอะไรเนี่ย ไม่ใช่แค่แฟนค้าด้วย เป็นแฟนครับ แฟนผม แฟนพี่คิว สักทีแฟนคลับ ขอบคุณนะครับพี่คิว ภาพวาดพี่คิวอ่ะ พิเศษสำหรับเต้ยเสมอเลยนะ แล้วคนวาดไม่พิเศษหรอ ที่สุดอยู่แล้ว จูบกันฉ่ำจ้ะ นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่เปล่าฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำแปลว่าไงก็ไม่รู้เขาเรียกรักหรือยอมทุกครั้งไม่ว่าเข้าหรือออกก็ไม่มีปัญหา We are alright กัน ชอบที่แบบว่ามีเสียงคลื่นกับการดูรูป พิมพ์มึงจำได้ไหมที่มึงเคยบอกกูว่าถ้ามึงวาดรูปนี้เสร็จแล้วอะมึงจะยกเลิกข้อตกลงของเรา ถ้างั้นอะกูขอเสนอข้อตกลงใหม่ได้ไหม ข้อตกลงอะไร เหมือนที่ฉันคิดเลย เป็นแฟนกูนะ แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง เป็นไหม คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร อะไร มันก็ได้ จบสักที ตอบเหมือนแล้วก็เต็มใจเลย อย่าเยอะนะ มุมนี้ไม่เห็นมันไม่มีกล้องข้างหลังอะจบตรงนั้นสวัสดีทุกคนที่มาร่วมงานศิลปกรรมกับพวกเราวันนี้นะครับจะให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับพี่คิวเท่มาก วาดรูปให้กูหน่อยดิ บูธปิดแล้วอ่ะ จ้องหน้ากูนานๆแล้วอะจะหวั่นไหวอะ เดี๋ยวพีมจะพาภูมิไปหาพ่อแม่ที่เชียงใหม่นะครับผม โอเคไหมครับคุณแฟน คุณแฟนว่ะโอเค ยกเลิกประโยคเป็นแฟนกันกี่โมงเพราะเป็นแฟนกันตอนนี้เป็นแฟนแล้วนะฮะโอเคคุยกันเรื่องนี้ก่อนเพราะว่า EP ก่อนที่พี่ถามว่าทำไมภูมิเขาเป็นคนที่คิดบวกมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบพ่อแม่เขาอยู่ไหนอะไรเงี้ยโอเคมีคนมาอธิบายว่านิยายในพ่อแม่ภูมิเขาอยู่เชียงใหม่เนาะเขาก็เลยเหมือนกับเพิ่งจะมาอยู่มหาลัยเนี่ยที่ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ย้ายมาอยู่กับอาปุ้ยเนาะก็เลยทำให้รู้สึกเขาเป็นคนแบบว่าสดใสร่าเริง energy บวกตลอดเวลาเพราะเขาแบบมีพื้นฐานครอบครัวที่ดีเดี๋ยวเราจะได้เห็นครอบครัวเขาแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันถูกปะกับตัวภูมิเนาะแล้วก็พาไปให้พ่อแม่เจออะไรอย่างเงี้ยแล้วคงคิดพ่อแม่ของฝั่งพีมโอเคแล้วก็คงเป็นเรื่องของพ่อแม่ของฝั่งภูมิที่ต้องเคลียร์ประเด็นนะในความรู้สึกที่พ่อกับลูกยังเข้าใจผิดกันอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของ EP 15แล้วก็16ประมาณนั้นนะครับผมโอเคพูดถึง EP นี้ก่อนนะ EP นี้พูดไปเป็นคู่แล้วกันจริงๆ EP นี้มีแค่2คู่นะที่จะพูดกันนะก็คือตัวคิวกับเต้ยแล้วก็ภูมิกับพีมเนาะเราขอเริ่มที่คิวกับเต้ยก่อนละกันนะภูมิกับพีมเป็นเซตใหญ่เดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวมีหลายเรื่องอยากคุยมากวันนี้กับเรื่องของภูมิกับพีมนะครับผมเราคุยกับคิวกับเต้ยก่อนคิวกับเต้ยเนี่ยก็คือโอเคน่ารักเป็นแฟนกันแล้วนะก็จะมีความอินเลิฟ EP นี้ก็จะมีความรู้สึกของความที่แบบว่าช่วยพี่เขาให้อินเลิฟสมหวังเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นความแบบว่าเป็นแบบนางนกต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแบบคอยกระซิบบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วนะเฮ้ยเป็นอย่างนี้แล้วนะรีบไปเร็วรีบไป
เหมือนกับไปบิวนะครับผมเป็นสายบิวอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสายเหมือนคอยแบบว่าตกลงเพื่อนฉันเป็นยังไงวะเพื่อนฉันมันโอเคไม่โอเคแต่ในอีกใดหนึ่งเนี่ย2คนนี้เขาเป็นคนคอยซัพพอร์ตอยู่ข้างๆด้วยเหมือนกันคืออย่างตัวของคิวก็คอยแบบรับฟังตัวของพีมอยู่ข้างๆว่าตกลงพีมเป็นยังไงเหมือนเป็นคนที่สนิทกับเพื่อนเนาะจะรู้ว่าเพื่อนคิดยังไงหรือมองยังไงดูเพื่อนแปลกไปเพื่อนมีอารมณ์ที่มันเปลี่ยนมูดไปอย่างเงี้ยก็เป็นคนที่คอยเหมือนกันคอยปลอบใจหรือคอยที่ให้ความเห็นต่างๆอะไรก็ชอบแก๊งเพื่อนมากๆตอนที่เหมือนกับรู้สึกว่าพีมนอยอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบรู้ว่าพีมนอยก็คือทุกคนมานอนบ้านเลยพร้อมกับป๊อปคอร์นถังใหญ่อะไรเงี้ยชอบความเป็นปันที่เหมือนกับว่าเขาก็จะแบบว่าต้องมีของอะไรติดมือมาตลอดแล้วคราวนี้ก็คือเป็นป๊อปคอร์นที่ฉันด่าเพื่อนฉันเลยนะถ้าสมมติเอาป๊อปคอร์นไปโยนมาในห้องเนี่ยจะช่วยฉันเช็ดด้วยแต่คือแบบก็ถือว่าเป็นความสุขสนานที่มันเกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ไม่หิวใจเนาะส่วนตัวของคิวกับเต้ยเนี่ยรู้สึกว่าความสำคัญของ EP นี้ของเขามันคือการแสดงความรักกันและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นการแสดงความรักหรือแสดงอีกมุมหนึ่งแล้วกันมันมี2อย่างคือมุมหนึ่งคือแสดงความน่ารักในบทของคิวกับเต้ยที่เราไม่เคยเห็นความเป็นคิวในแบบนี้มาก่อนเนาะคิวจะมีความที่ลุคคิปคูลอย่างเงี้ยแต่รู้สึกคิวจะเริ่มแบบไนซ์ขึ้นน่ารักขึ้นเหมือนพออยู่กับเต้ยก็เหมือนเป็นอารมณ์กันเข้าไปแล้วทำให้รู้สึกว่าตัวของคิวมันมีความซอฟต์ลงมีความน่ารักขึ้นมีความสดใสขึ้นมีความตะมุตะมิขึ้นอะไรเงี้ยเช่นกันตัวเต้ยก็เหมือนกับแบบมีความสุขุมขึ้นบ้างในบางเวลาแต่ก็มีความตะมุตะมิแต่พอในบทของตะมุตะมิเนี่ยก็เหมือนเขาจะแบบเขาก็จะน่ารักขึ้นไปอีกแล้วก็จะมีความตะมุตะมิเล่นตัวเล็กขึ้นไปอีกในบทของเต้ยนะฮะซึ่งตัวเต้ยเนี่ยต้องยอมรับว่าสตางค์เล่นได้ดีมากในบทของเต้ยนะตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครตัวนึงที่ดูหน้าที่อะไรขำทุกทีชอบความอารมณ์แบบว่าเราตื่นเต้นจมูกบานแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเขาเล่นความแบบเล่นกับกล้ามเนื้อใบหน้าใช้กล้ามเนื้อใบหน้าแล้วก็เล่นกับความตลกของภาษากายได้น่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าต้องชมสตางค์เลยคือเล่นออกมาดีมากแล้วก็เข้าขากับตัวของวินนี่มากๆในบทของคือรู้สึกว่าพอเล่นอยู่ด้วยกันแล้วมันเหมือนรับส่งกันดีรับส่งกันไวแล้วจังหวะจะโคนมันเป๊ะรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่แบบโหเล่นกันเก่งมากแล้วเวลามันตลกอยู่แล้วมันก็สวิชมาเป็นดราม่าได้เขาก็เล่นกันได้แต่มันไม่ใช่เป็นดราม่าจ๋าๆนะแต่เป็นความแบบว่าสวิชมาเป็นโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็ทำได้ดีนะทั้ง2คนเลยทั้งวินนี่กับสตางค์อันนี้คือจุดที่อยากจะชมนะฮะในคู่นี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือความรู้สึกคือชอบฉากหนึ่งตรงที่เหมือนแบบพูดถึงเรื่องว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะวาดภาพรู้จักศิลปะรู้สึกว่าบางทีมันทำให้เราเห็นว่าคนเราบางทีเราจะมีได้รับแรงบันดาลใจจากอะไรสักสิ่งหนึ่งครับบางทีมันเกิดจากแค่จุดเล็กๆน้อยๆมันอาจจะเกิดจากความรักก็ได้เหมือนจากความที่เราชอบใครสักคนหนึ่งก็ได้มันอาจจะเกิดจากการที่เราทำสิ่งนั้นซ้ำๆก็ได้หรือมันอาจจะเกิดจากการแค่โพสต์อิทใบเดียวที่เขาพูดบางทีแค่โพสต์อิทใบเดียวอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้อาจจะรู้สึกว่าถ้าวันนั้นเขาไม่ตอบกลับมาวันนี้เต้ยอาจจะรู้สึกฉันไม่ได้อยากจะเรียนศิลปกรรมก็ได้แต่พอพี่คิวตอบโพสต์อิทนั้นกลับมามันกลายว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เราอยากจะใกล้หรืออยากจะเรียนรู้จากมันค่อยๆผ่านความรู้สึกต่างๆที่มันเพิ่มเข้ามาทีละนิดทีละน้อยจากการแค่เริ่มจากการแค่สนทนาบทเดียวมันเหมือนกับคุณสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จากการแค่คุณสนทนากับใครสักคนหนึ่งบทเดียวแล้วทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้บางทีอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ซึ่งรู้สึกว่าเราชอบคอนเซปต์ตรงนี้ตรงที่มันแบบว่าคิวรู้สึกว่าเขาไม่ได้แค่มันเป็นการบอกว่าตัวละครคิวไม่ได้ตามวิ่งแบบไม่ได้เป็นแบบคนที่ชอบศิลปะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเต้ยก็ไม่ได้วิ่งตามคิวอย่างเดียวแต่เต้ยกลับรู้สึกแค่ว่าคนที่ชื่อพี่ดินสอเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เขามาเรียนศิลปะถึงคนนั้นเขาจะรู้ว่าเป็นคิวก็ตามแต่มันคือไม่ใช่แค่แรงบันดาลใจที่เกิดจากการแค่ชอบใครสักคนหนึ่งแต่มันเกิดจากการที่มันเหมือนกับการที่เขาได้คุยกันหรือประโยชน์ที่เราได้สื่อสารถึงกันมันทำให้รู้สึกว่าเราอินกับสิ่งนั้นหรือสิ่งตรงหน้าเพิ่มขึ้นมาเราเลยเชื่อว่ามันเป็นบทที่พรูฟว่าตัวของเต้ยเข้ามาคณะเนี่ยไม่ใช่แค่ตามผู้ชายอย่างนี้ดีกว่ามันคือการที่เข้ามาเพราะว่าฉันรู้สึกชอบในศิลปะจริงๆและคนที่ทำให้ฉันรู้สึกชอบคือคนที่เปิดโลกฉันคือการที่ฉันได้เริ่มคุยกับคนนี้มันทำให้ฉันได้มองโลกศิลปะที่กว้างขึ้นมันทำให้ฉันอยากจะรู้จักเกี่ยวกับศิลปะมากขึ้นแล้วพอฉันได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะมันกลายเป็นความชอบขึ้นมาเราว่ามันเป็นแบบมันรู้สึกว่ามันเกิดจากความรักก็จริงมันเกิดจากการที่ได้คุยแชทกันก็จริงแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่มันกำลังบอกว่าตัวละครมันไม่ได้วิ่งตามผู้ชายนะเว้ยมันไม่ได้มาเรียนตามผู้ชายนะเว้ยแต่มันเรียนเพราะว่ามันมีแรงบันดาลใจให้อยากเรียนเราว่าตรงนี้คือโจทย์ของเต้ยที่คลายตรงนี้ได้ดีนะฮะมันพอที่ผ่านมามันเหมือนว่าเต้ยก็คือมาเรียนตามพี่เขามาเรียนคณะนี้เพราะอยากจะรู้จักพี่เขาอยากจะใกล้ชิดพี่เขามันจะเป็นแบบนั้นไปซะหมดเลยแต่ประโยชน์ตัวนี้ทำให้รู้สึกว่าเรามองตัวละครนี้เปลี่ยนไปเราว่าตรงนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ดีนิดนึงแล้วพอพูดถึงว่าความเป็นเหมือนกับแบบเพื่อนที่ดีพวกพ้องที่ดีบางทีพูดเพียงโน้ตนึงเปลี่ยนชีวิตคนได้ถูกไหมแล้วก็จะนึกถึงคนนึงเหมือนกันคือตัวเบียร์ละครในเรื่องนี้นะคือต้องยอมรับว่าตัวของพ
ภูมิมีเพื่อนที่ดีนะฮะเราจะเห็นว่าเบียร์นี่เป็นปัจจัยสำคัญหลายครั้งแล้วทำให้ภูมิคิดได้เลยทำให้ภูมิรู้สึกว่าเอ้ยเรามองผิดไปเรารู้สึกนอยกับตัวเองมากจนเกินไปแต่เบียร์จะฉุดขึ้นมาทุกครั้งบางทีเราต้องการเพื่อนสักคนหนึ่งที่เป็นแค่คนแบบเนี้ยไม่ต้องรับฟังไม่ต้องรู้ปัญหาไม่ต้องตัดสินไม่ต้องจัดเราแต่แค่รับฟังแล้วแนะนำคำพูดบางอย่างที่มันเป็นแบบทำให้เราเปลี่ยนความคิดของเราได้อะไรเงี้ยหรือคนที่คอยพูดอะไรดีๆใส่เราแล้วรู้สึกว่าเราได้มองภาพมุมอื่นบ้างไม่ใช่มองแค่ในมุมเราคนเดียวอะไรเงี้ยบางทีแบบพอมีเพื่อนแบบเบียร์มันก็เหมือนกับฉุดชีวิตตัวของภูมิขึ้นมาเหมือนกันนะนึกถึงว่าถ้าไม่มีแบบเบียร์นะป่านนี้ภูมิยังตุ๊ปักตุ๊เป๋อยู่เลยก็ได้ไม่มาสนใจพิมพ์สักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีคนคอยช่วยมีคนคอยพูดอะไรเงี้ยรวมถึงน้าปุ้ยไม่น่าจะช่วยอะไรเยอะแต่น้าปุ้ยเหมือนจะถือหางข้างตัวของภูมิไปเรียบร้อยแล้วอยากได้แบบว่าแฟนลูกอยากได้แบบว่าเขาเลยนะลูกหลานเขยไม่ใช่เขาต้องเป็นแฟนสิแฟนของน้องพิมอยากให้แบบว่าดีๆไงแต่คุณน้าปักธงแล้วว่าต้องเป็นคนนี้อะไรอย่างงี้ โอเคกลับมาที่คู่หลักของเรานะครับผมนั่นคือตัวของภูมิกับพิมจบคู่หลักของคิวเตอร์ไปแล้วขึ้นคู่อีกคู่หนึ่งภูมิกับพิมเนี่ยมันมีเรื่องอยากจะพูดหลายประเด็นเหมือนกันคือเราคงไม่พูดกันเรื่องแบบเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันแล้วเนาะมันก็ซ้ำไปซ้ำมาแล้วจริงๆคือเขาสองคนรักกันอยู่แล้วแต่แค่มันรักกันแบบไหนเท่านั้นเองแล้วทำไมถึงไม่เป็นแฟนกันสักที EP เนี่ยชอบที่เขาให้เหตุผลครบหมดเลยมันตอบสิ่งที่พี่ตั้งใจตั้งคำถามในใจว่าทำไมมันถึงไม่บอกเป็นแฟนสักทีมันอาจจะมาไม่เยอะแต่มันทำให้เห็นได้ว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังกันคือหนึ่งก่อนชอบฉากที่ตัวเขาทำงานเสร็จชอบงานแกลเลอรี่ของเขานะที่เขาวาดภาพเนาะที่เป็นทะเลเสียงคลื่นแล้วก็ดอกกุหลาบคือคลื่นคงไม่ได้สื่อถึงตัวคลื่นที่ชนชื่อคลื่นหรอกแต่คลื่นมันคือภาพน้ำสายน้ำที่ตัวของพีมชอบในการที่จะวาดรูปพวกนี้เนาะนี่คือความชอบของเขาแต่ความชอบของเขามันเกิดจากแค่เขารู้สึกชอบในสิ่งนั้นแต่มันไม่รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งนั้นหรือมีความรักหรือมีความอะไรในสิ่งนั้นซึ่งเขาเลยใส่ความเป็นตัวเขาเองหรือกิมมิคบางอย่างเข้าไปในอารมณ์ร่วมตรงนั้นซึ่งมันกำลังบอกว่าเจ้าของภาพคนนี้ถ้าเราตีความภาพเนาะเราไปยืนดูแกลเลอรี่สักรูปนี้ไปในแกลเลอรี่แล้วก็ดูรูปเนี้ยเรารู้สึกว่าโหคนเนี้ยคงมีภาพวาดในหัวที่สวยจังเลยเขามองคลื่นได้สวยมากเขามันเป็นภาพวาดคลื่นที่สวยมากนะมันไม่ใช่คลื่นที่ดูแบบว่าน่ากลัวคลื่นที่ดูรุนแรงแต่มันคือคลื่นที่ดูอบอุ่นมันดูฟีลสบายมันเหมือนกับมาดูแล้วเย็นใจแต่ขณะเดียวกันมันก็ถูกใส่กุหลาบเข้ามาดอกสีแดงเข้ามามันรู้สึกว่าคนที่วาดคนนี้ต้องมีความรักอยู่แน่เลยเขาถึงเห็นดอกกุหลาบอยู่เต็มทุ่งเลยหรือเขากำลังเหมือนกับมองภาพคลื่นเนี่ยและได้ยินเสียงสะท้อนของคลื่นขณะที่กำลังนั่งอยู่ริมสวนกุหลาบมันฟีลแบบนั้นซึ่งเราว่าตัวนี้มันคือกิมมิคทำให้ตัวภาพมันมีความหมายลึกขึ้นไปอีกมันไม่ใช่แค่เย็นสบายรู้สึกว่าภาพนี้มันอบอุ่นจังแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีความรักความร้อนแรงความรู้สึกเซ็กซี่ความที่รู้สึกแบบว่าเป็นเหมือนแบบมวลอารมณ์ใหม่ๆหรือไวฟ์ใหม่ๆที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างไปจากไวฟ์เดิมๆมันมีความโรแมนติกขึ้นเลยชอบรูปนั้นมากที่บอกอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่านั่นคือสิ่งที่ตัวของพีมพยายามจะสื่อความคิดของเขาผ่านรูปงั้นถ้าคนตีความรูปออกก็จะรู้แล้วว่าพีมกำลังมีความรักถูกไหมฮะเสือความรักที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกำลังจะบอกว่าพีมเขาเป็นคนที่ก็เขารักคนหนึ่งอยู่ตอนนี้เขาก็บอกคลื่นชัดๆว่าเขารักภูมิอยู่เนาะเขาก็บอกภูมิด้วยซ้ำว่าเขารักภูมิอยู่แต่ที่มันไม่เป็นแฟนกันเพราะว่าเราว่ามันคือช่วงของการอยากจะเรียนรู้กันอยู่แล้วภูมิเขาคงไม่กล้าที่จะภูมิเขาเป็นคนที่ยังไม่กล้าบอกว่าจะขอเป็นแฟนก่อนหน้านี้ปล่อยให้พีมก็รออยู่แบบนั้นแต่รู้สึกว่าพีมก็เป็นคนที่จะไม่พูดก่อนอยู่แล้วเหมือนกันก็คือต้องรอภูมิเหมือนกันมันก็เลยต่างคนต่างรอกันไปกันมาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ EP เนี่ยมันทำให้เห็นว่าภูมิเกิดปัญหากับพ่อและหายไปถูกไหมใครดูกันพีมก็รอภูมิอยู่แบบนั้นแล้วก็โมโหแล้วก็รู้สึกว่าพีมไม่มาสักทีแต่มันเป็นความโมโหที่เขาไม่ได้โกรธพอเขาถามฟ้างแล้วว่าเป็นอะไรแล้วฟ้างบอกว่าน่าจะมีเรื่องกับพ่อเขาก็เลยเข้าใจแต่พอเข้าใจเนี่ยสิ่งที่เขาไม่เข้าใจคือทำไมภูมิไม่บอกสิ่งนี้กับเขาถ้าเขาไม่บอกมันหมายความว่าไงมันก็หมายความว่าแล้วที่ผ่านมาที่เหมือนฉันเป็นเหมือนไหลให้เธอพักพิงฉันเป็นที่เธอให้แบบนึกถึงคนแรกเวลามีปัญหาฉันไม่ได้เป็นคนนั้นหรอทำไมพี่แอมถึงพูดแบบนี้พี่แอมบอกว่าเพราะว่าที่ EP ก่อนๆที่ผ่านมาที่พีมเขารู้สึกรักภูมิมากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของภูมิมากขึ้นเขาเป็นคนสำคัญของภูมิเมื่อเวลาภูมิมีปัญหาใน EP ก่อนเนี่ยภูมิก็วิ่งมาหาพีมถูกปะเขารู้สึกว่าอย่างน้อยไหลเนี่ยเขาได้ให้พีมของพีมเนี่ยให้ภูมิได้พัก
และอย่างหนึ่งคือเขารู้สึกว่าภูมิให้ความสำคัญกับเขาในระดับที่มองว่าอยากจะแชร์ความรู้สึกหรือเป็นเวลามีความทุกข์อยากจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างสำหรับเรารู้สึกว่ามันคือความรักรูปแบบหนึ่งนะคือการที่เราเป็นห่วงเขาอะเราก็อยากจะให้เราเป็นที่เราอยากเป็นที่ระบายให้กับเขาเราอยากจะเป็นที่เหมือนกับแบบพักใจให้กับเขาซึ่งที่ผ่านมาความรู้สึกของเขาคือมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ที่มันคอยเพิ่มขึ้นทีละนิดมาตลอดแต่อยู่ดีอะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะตัวภูมิกับหนีเขาไปแล้วไม่ยอมมามันเลยเหมือนกับว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาที่ฉันคิดว่าฉันเป็นที่พักใจอะฉันเป็นคนสำคัญของเธออะตอนนี้มันไม่ใช่แล้วหรอหรือจริงๆเราคิดไปเองนะว่าฉันเป็นคนสำคัญจริงๆเราไม่เคยสำคัญเลยหรือเปล่าเขาถึงไม่กล้าที่จะมาบอกเราตรงๆว่าเขาทะเลาะกับพ่อทั้งที่จริงๆเราก็รอให้เขามาบอกรอให้เขามาอธิบายรอให้เขามาบอกว่าขอโทษนะเราทะเลาะกับพ่อจริงๆเรามีเรื่องกังวลเราอยากจะเล่าให้เธอฟังขอโทษด้วยที่แบบว่าไม่ได้ไปหาวันนี้คือแค่รอสายมาบอกแค่เนี้ยพิมพ์ต้องการแค่นั้นเลยแต่ไม่พอมันเลยเหมือนกับว่าเขาไม่สำคัญแล้วหรอเขาไม่ใช่คนนั้นใช่ไหมขณะเดียวกันภูมิอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากจะมาเล่าเขาเกรงใจวันนี้คือวันสำคัญวันนี้คุณจะส่งงานแกลเลอรี่เนาะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเอาเรื่องไม่ดีมาใส่หัวคุณแต่ก็ลืมนึกไปนะว่าการที่คุณไม่มาก็ทำลายเขาเหมือนกันเพราะว่าคุณสัญญาจะมาส่งเขาเกิดไม่ได้ส่งงานแล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปเรื่องนึงเหมือนกันเพราะถ้าเป็นเราถึงให้เราทะเลาะกับพ่ออ่ะมันก็อาจจะรู้สึกว่าต้องโทรมาบอกหรือเขามาบอกว่าเราไปรับเธอไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องบอกเพราะรู้สึกว่าเราต้องไปส่งเขาวันนี้แต่อ่ะก็อาจจะให้อาจจะเอาเข้าใจภูมินิดนึงตรงที่ว่าภูมิก็ไม่รู้ว่าวันนี้วันสุดท้ายเดดไลน์เพราะว่าเขาก็จริงๆเขาก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแหละที่พิมพ์วาดรูปเสร็จเนาะแต่คือเขาก็ไม่ได้ให้เขาไม่รู้ว่าวันนี้วันสุดท้ายไงเขาเลยไม่ได้บอกว่าวันนี้จะมาช้าเผื่อว่าเดี๋ยวเขาทำใจได้แล้วเขาค่อยมาหาแล้วบอกว่าเดี๋ยวโอเคแล้วเดี๋ยวมาช่วยส่งเดี๋ยวพาไปส่งอะไรเงี้ยแต่เขาแค่ไม่รู้วันนี้วันสุดท้ายถ้าเขารู้เขาอาจจะไม่อาจต้องมีการมาไลน์บอกหรืออะไรอย่างงี้บอกก่อนบ้างแต่คือไม่ได้ทำแต่ทีนี้กลับมาเรื่องของเขาก่อนพอกลับมาเสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้เห็นว่าตัวของภูมิอ่ะเขาไม่บอกเพราะเขาเกรงใจเขากลัวว่าเขาจะเอาความทุกข์ไปให้กับพีมเนาะแต่ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วพีมไม่ได้แบบนั้นพีมเขาต้องการแค่รู้สึกว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งกับเธออ่ะฉันก็อยากจะเป็นที่ให้เธอได้พักพิงเหมือนกันเธอมีปัญหาเธอมาบอกฉันสิมันช่วยแก้ไปด้วยกันขณะที่ภูมิเขาก็เป็นคนเขาคิดไปอีกแบบหนึ่งว่ากลัวจะทำให้เธอกังวลไปมากกว่าจริงๆพอพูดแบบนี้ทำให้เห็นว่า2คนรักกันนะแต่มันอยู่ในช่วงของการปรับจูนกันมันยังไม่เข้าใจกันว่าเหตุการณ์แบบนี้ควรพูดหรือไม่ควรพูดเหตุการณ์แบบนี้ควรจะปรับความรู้สึกกันหรือปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าตรงนี้คือสิ่งที่ตัวละครกำลังเรียนรู้กันแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือซีนนี้ซีนเดียวมันทำให้เห็นว่าทั้ง2คนมีความเป็นเอาอกเอาใจหรือเป็นคนช่างสังเกตเป็นคนเอมพัตตีเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเราแต่คนละแบบเอมพัตตีมันก็มีหลายแบบเนาะเอมพัตตีคือการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะอย่างภูมิเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เอมพัตตีแต่เป็นแนวคิดไปเองคือคิดไปก่อนเป็นการคิดแบบเนกาทีฟก่อนถ้าใครได้ดู Inside Out 2เขาเรียกว่าตัววาวุ่นตัว anxiety มันจะเป็นเหมือนกับว่าเขาวางคิดไปก่อนแล้วว่าถ้าฉันบอกเขาจะเสียใจนะฉันจะไม่อยากบอกเลยฉันไม่อยากเล่าฉันกลัวเขาจะเสียใจมากกว่าคือมันจะเป็นคิดในเชิงลบหรือเป็นการมองภาพในเชิงลบมากกว่าเป็น empathy รูปแบบนึงเหมือนกันแต่มันคิดไปก่อนว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีก็เลยไม่ทำมันจะเป็นคล้ายๆคนขี้เกรงใจครับกลัวว่าทำแบบนั้นแล้วเขารู้สึกไม่ดีไม่ทำดีกว่าทำแบบนี้เดี๋ยวเขารู้สึกไม่ทำดีกว่ามันจะเป็นคนแบบนี้ซึ่งมันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวภูมิเป็นคนละเอียดอ่อนนะเป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่พยายามจะเข้าใจคนอื่นเหมือนกันแต่แค่เข้าใจโดยที่เหมือนกับแบบไม่ได้เข้าใจในความเป็นเขามันต่างกันนะฮะคือมันเข้าใจในความเป็นเราหมายความว่าเราเอาตัวเราไปทาบตัวเขาแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นเราเราคงรู้สึกแย่แน่ๆเลยถ้าเอาเรื่องไม่ดีมาเล่าให้เราฟังเราก็ไม่อยากไปเล่าให้เขาฟังคือเราเอาตัวเองไปทาบให้บนเขาแต่เอมพัตตีอีกแบบนึงคือการที่เอาตัวเราไปนั่งเป็นตัวเขาแบบที่เราเข้าใจเขาหรือสังเกตนิสัยเขามารู้ว่าเขาต้องคิดแบบนี้ซึ่งมันจะเกิดกับเหมือนกับคิวเข้าใจเต้ยมันจะเกิดเหมือนกับว่าคิวเข้าใจพีมเข้าใจคิวแบบนี้พี่พูดชื่อผิดขอโทษด้วยมันเป็นฟีลแบบนั้นที่เพื่อนสนิทกันแล้วมันจะเข้าใจกันมันเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันมาจนเรารู้ว่ามันคิดยังไงเราเลยไปนั่งในแทนความคิดมันได้มันจะเป็นฟีลแบบนั้นซึ่งมันจะไม่ใช่ภูมิกับพีมไงมันทำให้ตัวภูมิเขาเอมพัตตี้นะเอาใจใส่นะแต่เขาเอาใจใส่แบบคิดโดยการที่เอาตัวเองเป็นตัววัดแล้วก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้ไปแล้วมันจะไม่ดีก็เลยเกรงใจและไม่ทำไม่อยากบอกกลัวแล้วก็คิดไปแบบว้าวุ่นก่อนคิดเป็นในแง่ลบด้วยขณะเดียวกันตัวของพีมก็เป็นคนเอาใจใส่เหมือนกันเขาเป็นเอมพัตตี้เหมือนกันแต่เขาเป็นเอมพัตตี้ที่เหมือนแบบว่า
เขาเป็นสาย emotional หมายความว่าเขาจะไม่ได้คิดไปก่อนเขาชอบสิ่งที่อยู่ปัจจุบันเมื่อรู้สึกก็ควรพูดเมื่อมีปัญหาก็ควรหาเวลามาบอกกันหรือหาโอกาสมาคุยกันหรือหาวิธีแก้ปัญหาตรงนั้นให้มันจบไปอันนี้รู้สึกว่านี่คือความเป็นพีมมากกว่าเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาปัญหาของภูมันใหญ่นะเว้ยมันควรจะบอกเราสิมาควรแชร์กันให้เราได้รู้สึกให้เราได้เข้าใจให้เราได้เข้าใจเธอบ้างถ้าเธอไม่พูดฉันไม่เข้าใจเธอเลยให้รู้นะว่าฉันเป็นห่วงเธอขนาดไหนแต่คือมันต่างคนต่างเป็นห่วงนะต่างเป็นห่วงคนละแบบเหมือนไม้บรรทัดท่าเท่านั้นเองแต่เป็นห่วงนะไม่ใช่ไม่เป็นห่วงมันเลยเหมือนแล้วก็บอกว่าฉันรักแกนะเว้ยมันแกเป็นอะไรแกต้องบอกฉันนี่คือสิ่งที่พีมพยายามจะสื่อมันเลยเป็นความเอาใจใส่แต่เป็นคนรูปแบบกันและอย่างนึงคือตัวของพีมจะเป็นคนที่ไปนั่งในใจคนอื่นมากกว่าที่จะเอาตัวเองไปทาบเขามันเลยเหมือนเป็นคนที่คอยจะเหมือนแบบจริงๆเป็นสาว supportive นะเป็นเหมือนกับว่าคอยสังเกตคนอื่นว่าเขาเป็นยังไงแล้วก็ดูซิว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขาคงคิดแบบนี้คือเราไปนั่งแทนเขาไม่ใช่คิดแบบที่เราคิดมันเลยต่างกันเพราะเวลาคนมันต่างกันเนี่ยครับเวลามันแซวความเป็นห่วงมันก็จะคิดแทนกันมันจะคิดไม่เหมือนกันมันก็เลยไม่จูนติดกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจกันผิดเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆมันอยู่ช่วงของการปรับจูนของสองคนที่จะเข้าหากันเลยเข้าใจว่าเธอเป็นคนน่ารักนะเธอเป็นห่วงฉันฉันเป็นห่วงเธอนะเธอเป็นห่วงฉันเหมือนกันแต่มันเป็นห่วงแบบไหนแค่นั้นเองที่มันแตกต่างกันซึ่งเราว่าตรงนี้คือสิ่งที่ตัวละครได้เรียนรู้กันใน EP นี้แล้วชอบฉากนั้นมากๆและเป็นฉากดราม่าที่2คนน่ะทั้งตัวปอและภูวินน่ะเสื่อมมาได้ดีมากและเล่นดีมากแล้วก็จูบแสดงความรักไปเลยว่ารักนะเป็นห่วงนะเพราะฉะนั้นบางทีภาษากายมันอาจจะตอบแทนภาษาพูดได้มากกว่าในบางอารมณ์ก็ได้งั้นการจูบมันเป็นการที่แทนความหมายทุกอย่างว่าโอเคฉันรักเธอที่ผ่านมาถึงฉันจะพูดอะไรผิดไปหรือฉันงงโง่หรือพูดไม่ถูกก็ตามหรือฉันพูดไม่เข้าหูแต่การจูบมันคือการบอกว่าโอเคแต่การกระทำฉันยังเหมือนเดิมฉันยังรักเธอตรงนี้ก็เลยเป็นฉากที่ดีมากๆฉากหนึ่งที่ชอบเนี่ยเป็นดราม่าซีนของ EP นี้เนาะอีกฉากหนึ่งที่ชอบคือมันทำให้เราเข้าใจเหตุผลว่าทำไมตัวของภูมิถึงไม่บอกขอพีมเป็นแฟนสักทีเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าภูมิเป็นคนละเอียดอ่อนนะอีพีนี้เราสังเกตได้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าไม่ได้ละเอียดอ่อนนะเขาเป็นคนละเอียดอ่อนแต่เขาเป็นคนที่คิดลบเยอะเป็นคนที่คิดไปก่อนต้องดีได้เพื่อนอย่างเบียร์มาชุดเอาไว้แต่ไอความละเอียดของเขาความละเอียดอ่อนของเขาเราจะเห็นได้จากฉากนี้เลยเต็มๆนั่นคือการที่เขารอให้ตัวของพีมวาดรูปแกลเลอรี่ส่งไปก่อนจบแล้วใช่ไหมเราเคยสัญญากันไว้นี่ว่าถ้าวาดรูปเสร็จแล้วเราจะเลิกสถานะของการเป็นเบสเป็นคนแบบว่าเป็นนายกับบ่าวนายกับใช้คำไม่ถูกนายกับลูกจ้างอะไรเงี้ยนายกับคนที่แบบเป็นคนที่แบบเป็นเบสแล้วกันเนาะนายกับเบสอะไรเงี้ยซึ่งถ้ามันเลิกตรงเนี้ยมันเลยเหมือนกับว่าต้องรอให้งานจบก่อนตามที่สัญญากันถูกไหมแล้วเขาก็จำได้ว่าโอเคถ้างานจบเมื่อไหร่สถานะนี้มันหายไปมันจะเคลียร์ใจแล้วมันจะได้พร้อมขึ้นสถานะใหม่นั่นคือการเป็นแฟนกันเราว่าเขาอาจจะเป็นคนละเอียดอ่อนที่เหมือนกับว่าโอเคฉันยังไม่ขอเธอเป็นแฟนหรอกจนกว่าเธอจะส่งงานเนี่ยไปที่แกลเลอรี่และขึ้นโชว์วันนั้นแหละเป็นวันที่มันเป็นโอกาสที่เหมาะมันเป็นวันที่เธอจะภูมิใจที่สุดในชีวิตว่าวันวาดภาพที่ฉันวาดมาได้ขึ้นแกลเลอรี่แล้ว2คือมันเป็นวันที่หมดสัญญาของพวกเรา2คนและ3คือเราจะได้หาโอกาสขึ้นสถานะใหม่ซะเลยว่าขอเขาเป็นแฟนคือเขาเป็นคนละเอียดนะแต่แค่มันทำให้คนที่ไม่เข้าใจก็จะมองว่าทำไมถึงแบบไม่พูดสักทีดีว่าคู่เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม้เบื่อไม้เบากันคือหมายความว่าถ้าสมมติภูมิเขาทำตัวไม่ดีพีมก็อยากจะรอสูงพีมทำตัวงอนภูมิก็จะไปง้อมันก็เลยเหมือนกับแบบมันไม่มีใครหนีกันไปมันไม่ใช่แบบว่าบางคนเขาเจอภูมิน่ารำคาญเขาอาจจะหนีไปแล้วไม่สนใจแล้วมันน่าเบื่ออะไรเงี้ยหรือเขาไม่อยากรอแล้วอะไรเงี้ยไม่เป็นแฟนกันสักทีฉันไปแล้วมันช้าเหลือเกินอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่พีมเขาเหมือนกับแบบฉันอยากเธออยากเป็นแฟนนั่นแหละแต่รอให้เธอมาขอแต่พอเธอขอผิดจังหวะก็จะแบบว่าไม่อยากจะแกล้งต่อถูกป่ะมันก็จะมีฉากงอนถูกป่ะตอนที่แบบว่าช้อนเอวซึ่งอันนั้นก็แบบเป็นฉากนึงเหมือนกันซึ่งรู้สึกว่าเนี่ยมันคือสิ่งของการที่เขารอคอยเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาในการที่จะขอเป็นแฟนอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลนึงที่ทำให้รู้สึกว่าตัวของภูมิเขาไม่พูดขอเป็นแฟนสักทีเขารอจุดนี้อยู่รอเวลานี้อยู่เหมือนกันโดยที่แบบอาจจะเป็นเวลาในใจของเขานะที่คิดว่านี่คือจุดที่เหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราสึกว่ามันก็โอเคนะในมุมของเราเพราะเรามองว่ามันทำให้มันอาจจะไม่รู้เราไม่รู้คำผู้เขียนหรือคนเขียนบทเขาคิดแบบนี้หรือเปล่าแต่เราแค่รู้สึกว่ามันมีมิติของตัวละครมากขึ้นว่ามันทำให้เห็นว่าภูมิเป็นคนละเอียดอ่อนมาและทำละเอียดอ่อนมันนำมาซึ่งสิ่งนี้ด้วยในการที่ทำให้ขอเป็นแฟนช้า
แต่สุดท้ายพอขอเป็นแฟนปุ๊บก็ได้สมดังหวังอะไรก็เป็นแฟนไงบอกรักก็เบาบอกเป็นแฟนก็เบากว่าแต่สุดท้ายเป็นแฟนกันแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะเนี่ยรู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไม่รู้คนอื่นคิดนึกเหมือนเราว่านะแต่รู้สึกว่าเราคือว่ามันแบบตัวละครภูมิมันน่าสนใจมันมีอะไรแบบนี้อยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับบทของปอนด้วยที่ปอนเขาเป็นคนที่พูดไม่เยอะพูดน้อยคูลๆแต่มันดูเป็นคนคิดมากดูเป็นคนขี้กังวลดูเป็นคนที่แบบว่าสามารถที่จะบอกว่าฉันกังวลได้โดยที่คนอื่นไม่สงสัยว่านี่คือแบบหลอกแต่มันคือความกังวลจริงๆเพราะในใบหน้าเขาดูกังวลจริงๆแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่แบบว่าปอนทำได้ดีนะฮะแล้วก็ถือว่าโอเคนะในการที่รู้สึกว่าพอดูไปแล้วรู้สึกว่า2คนมันแบบโอเคมากๆทั้งบทที่มันเหมาะกันรวมถึงเคมีทั้งคู่ก็เหมาะกันด้วยอะไรเงี้ยน่ารักโอเคก็น่าจะประมาณนี้ประเด็นที่อาจจะพูดถึงนะคะใน EP นี้ก็ตัวละครเป็นแฟนกันแล้วเรียบร้อยรักกันเรียบร้อยนะครับผมก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าขอความหวานแบบเป็นเชียงใหม่ขอเชียงใหม่เครื่องน้ำตาลได้ไหมอยากเห็นขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์ก็กด subscribe จากสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย